วรรค์ของคนชอบและรักในแฮนด์ทูลครับผมจะใสจะเลื่อยจะกัดจะขัดจะอะไรได้หมดเลยนะครับนะกดง่ายติดง่ายนะครับแล้วก็จัดการงานไม้เนี่ยฮะจากหน้าดำๆเนี่ยครับนะเรียบดีเลยครับยกโต๊ะตัวนี้ได้เลยนะครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ DIY นะครับวันนี้ผมก็มีอุปกรณ์งานไม้สุดเจ๋งนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมอีกแล้วนะครับตัวนี้นะครับถึงคิวของเจ้านี่นะฮะเรามาดูอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวนี้เป็นตัว Quick Clamp นะฮะตัวจับนะครับใส่เข้าไปกับรู20มิลนะครับเห็นไหมมันจะใส่ได้พอดีเลยนะครับให้มา2ตัวนะครับชุดนี้เสร็จแล้วนะครับเป็นน็อตตัวเมียนะครับเอาไว้ขันเพื่อความแน่นนะเพิ่มความแน่นว่างั้นนะครับตัวยันสำหรับยันไว้นะครับยันไม้เมื่อทำการจับเสร็จแล้วนะครับผมอีก2ตัวนะครับทั้งหมดได้ประมาณนี้นะครับใน1กล่องนี้นะครับราคา$39นะครับหรือประมาณ1,000ต้นๆนะครับได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอเก็บกล่องก่อนละกันนะมาดูการใช้งานง่ายมากๆเลยครับแล้วอันดับแรกนะครับเอาเจ้าเนี้ยยัดลงไปในรูนะครับผมในด้านที่เราจะปฏิบัติการนะครับลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วเจ้าตัวยันนะครับก็คือไม้เรามันกว้างมันยาวขนาดไหนก็ใส่เอาพอประมาณนะเวลาที่เราจะจัดการงานไม้นะครับส่วนตัวก็เดี๋ยวลองประมาณนี้นะครับประมาณช่องนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองจับกันดูนะครับกับเจ้าแคมตัวนี้นะครับผมจะลองจับเจ้าตัวนี้ไม้หน้า3นะครับผมนี่นะครับการใช้งานเบื้องต้นนะครับก็ท่าเตรียมมันจะอยู่ลักษณะนี้ท่านี้มันล็อกแล้วนะครับให้ปลดล็อกออกนะครับขึ้นไปด้านบนเสร็จนะครับยันนี่นะครับเสาขึ้นไปให้มันหนีบไม้ไปก่อนนะครับพอประมาณนะครับแล้วก็ล็อกเขาจะส่งกำลังเข้าไปอีกนะให้เกิดความแน่นนะครับเนี่ยพอเริ่มต้านมือแล้วแน่นแล้วครับนี่นะครับสามารถดูนะฮะยกโต๊ะตัวนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งเฮ้ยมันหนีบได้เลยนะครับจะใสจะเลื่อยจะกัดจะขัดจะอะไรได้หมดเลยนะครับผมตัวนี้ให้มาถึง2ตัวนะอันนี้แค่ตัวเดียวนะครับแต่นะครับมันก็จะมีไอตัวน็อตตัวล่างมาให้ด้วยนะครับน็อตที่แถมมาให้ใช้แก้ปัญหาในส่วนไหนครับแก้ปัญหาในส่วนนี้นะครับที่จะเจอกันบ่อยและอาจจะเจอได้นะครับก็คือว่าปากรูมันอาจจะเยินแล้วนะครับแล้วเวลาล็อกนะมันจะเกิดอาการนี้ครับเห็นไหมฮะเห็นไหมครับมันลอยขึ้นนะครับมันลอยขึ้นเพราะว่ายางนะครับมันกระดกนะมันกระดกได้เห็นไหมนี่ดูนะครับคราวนี้มันก็เขาเรียกไงมันไม่กระชับแล้วนะครับเลยจึงต้องแก้ปัญหานะครับด้วยการขันน็อตลงไปด้านล่างนะครับผมขันเข้าไปทั้ง2ตัวเลยนะครับเพื่อทำให้กระชับขึ้นนะถ้าเราต้องการงานที่ละเอียดนะครับจับแม่นๆนะครับควรจะขันเข้าไปเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ขันลงไปเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองทดสอบหนีบกันดูนะครับอันนี้ก็ใส่ลงไปนะครับแล้วก็หนีบสังเกตว่าดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมดีขึ้นเลยนะแล้วก็แน่นนะครับแน่นเลยนะครับถ้าตัวเดียวนะครับแน่นไม่พอนะฮะโอ้โหคราวนี้สุดยอดเลยครับผมนะครับปรับผิวครับปรับผิวด้วยกบครับการปรับผิวด้วยกบดียังไงครับไม่เปลืองกระดาษทรายครับผมไม้แผ่นนี้เสร็จผมละนี่นะครับคือประโยชน์ของเจ้าแคมเปอร์นะครับฟอร์มเทเบิลท็อปตัวนี้นะครับผมเสร็จแล้วคลายออกนะแนวตั้งได้ไหมฮะแนวตั้งครับนะครับแนวตั้งก็ได้ครับนี่เหมือนกันนะครับผมแนวตั้งจับเศษท่านก็นะแน่นมากเลยฮะปรับผิวงานไม้นะครับแฮนด์ทูลนะครับโหนี่มันสวรรค์ของคนรักแฮนด์ทูลเลยนะครับผมสุดยอดนะจับอะไรก็ไม่ดิ้นเลยนะโอเคครับต้องขอจบคลิปรีวิวนะครับอุปกรณ์เจ๋งๆงานไม้นะครับยังมีอีกเพียบนะต่อคิวมาอีกเยอะเลยนะครับจากเว็บไซต์บางกู๊ดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับท่านได้สนใจนะครับแคมป์ตัวนี้นะผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อนะครับไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับคลิปหน้าครับยังมีงานรีวิวเจ๋งๆสิ่งดีงานไม้อื่นๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกนะครับรบกวนกดปุ่มติดตามแล้วรอรับชมได้เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีเลยครับนะกดง่ายติดง่ายนะครับแล้วก็นิ้วนะครับจัดการงานไม้เนี่ยฮะจากหน้าดำๆเนี่ยครับ